จังหวัดเพชรบุรีมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่มากมายหลายแห่งที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนอกจากพระนครคีรีพระรามราชนิเวศและพระราชนิเวศมฤคทายวันอันเป็นพระราชวังของรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 แล้วยังมีถ้ำเขาหลวงหรือถ้ำหลวงเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์หลายพระองค์เป็นอย่างยิ่งถ้ำเขาหลวงเป็นถ้ำใหญ่ที่สุดของเขาหลวงภูเขาศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ทางทิศเหนือไม่ไกลจากเขามหายสวรรค์หรือเขาวังอันเป็นที่ตั้งของพระนครคีรีถ้ำแห่งนี้มีความงดงามตามธรรมชาติอันเกิดจากหินงอกหินย้อยลำแสงอาทิตย์สามารถสาดส่องลงมายังพื้นถ้ำและผนังถ้ำและดูคล้ายห้องโถงขนาดใหญ่สร้างความงดงามตระการตาและความเร้นลับเป็นอย่างยิ่งถ้ำเขาหลวงยังเป็นที่ประดิษฐานเจดีย์รอยพระพุทธบาทนะคะแล้วก็ยังมีพุทธรูปองค์น้อยองค์ใหญ่จำนวนมากนะคะดังนั้นผู้ที่เดินทางมายังถ้ำเขาหลวงเนี่ยนอกจากจะได้ชื่นชมความงามตามธรรมชาติของถ้ำเขาหลวงแล้วยังสามารถที่จะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำได้ดังนั้นเนี่ยถ้ำเขาหลวงจึงเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีชื่อถ้ำเขาหลวงได้ปรากฏเป็นที่รู้จักในวรรณคดีหลายเรื่องเช่นนิราศเมืองเพชรบทประพันธ์ของสุนทรภู่เมื่อครั้งที่เดินทางมาพักค้างแรมในถ้ำเขาหลวงและได้พรรณนาบรรยากาศของถ้ำเขาหลวงไว้อย่างน่ารื่นรมย์สุนทรภู่ยังได้กล่าวถึงพระพุทธรูปสายญาติที่อยู่ภายในถ้ำว่ามีสภาพชำรุดทรุดโทรมจากการถูกขุดหาสมบัติและขาดการดูแลรักษามีพระสายญาติพระบาทเหยียดคนมันเบียดเบียนขุดสุดสงสารพระทรวงพังทั้งพระเพลาก็ร้าวรานโอ้ชาวบ้านช่างไม่สร้างขึ้นบ้างเลยทั้งผนังพังทับอยู่กับถ้ำโอ้นึกน้ำตาตกเจียวอกเอ๋ยดูว้างเวิ้งเชิงพนมหน้าชมเชยต่างแงนเงยชมชะง่อนก้อนศิลาเป็นรถหลั่นชั้นช่องมีห้องหับแลสลับเลื่อมคล้ายลายเลขากลางคิรินหินห้อยย้อยระยะดาษดาดูดังผู้พวงฉะเช่นนี้มีฤทธิ์จะคิดช้อนเอาสิงขอนเข้าไปตั้งริมวังหลวงเห็นหนุ่มสาวชาวบุรินทร์สิ้นทั้งปวงจะแหนหวงห้องหับถึงจับกุมในวรรณคดีเรื่องนิราศเขาหลวงประพันธ์โดยขุนวรการข้าราชการในสมัยรัชกาลที่ 5ยังได้พรรณนาถึงการกราบสักการะรอยพระพุทธบาทรวมทั้งการบำเพ็ญกุศลของชาวเมืองเพชรบุรีในเทศกาลตรุษสงกรานต์ซึ่งจัดขึ้นที่ถ้ำเขาหลวงเป็นประจำทุกปีด้วยถ้ำเขาหลวงยังเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีซึ่งชาวต่างชาติที่มีชื่อเสียงหลายคนได้เดินทางมาเยือนบันทึกการเดินทางของชาวต่างชาติคนสำคัญอาทิเซอร์จอห์นเบลริงราชทูตชาวอังกฤษองรีมูโอนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศสต่างกล่าวตรงกันถึงความงดงามตามธรรมชาติของถ้ำเขาหลวงและการประดิษฐานพระพุทธรูปตามผนังถ้ำเป็นจำนวนมากอย่างงดงามตระการตา
ในสมัยรัชกาลที่ 4 ถ้ำเขาหลวงยังเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อเตรียมรับรองคอนลอยเลนเบิร์ตราชทูตจากปรัสเซียที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีอย่างเป็นทางการและยังเป็นสถานที่ต้อนรับดุกโยฮันอัลเบรกผู้สำเร็จราชการเมืองบรันชวิกและพระชายาซึ่งได้เสด็จมายังสยามในฐานะพระราชอาคันตุกะในสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงครองสมณเพศในสมัยรัชกาลที่ 3 พระองค์ได้เคยเสด็จจาริกมายังถ้ำเขาหลวงและทรงพระราชศรัทธาปฏิสังขรณ์ปูชนียวัตถุบางประการไว้ ต่อมาเมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงนมัสการพระพุทธรูปที่ถ้ำเขาหลวงอีกหลายคราวเมื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระนครคีรีเพื่อเป็นพระราชฐานที่ประทับบนยอดเขามหายสวรรค์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากถ้ำเขาหลวงนักก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาเพชรบุรีดำเนินการปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปพระเจดีย์และรอยพระพุทธบาทโดยมีพระราชดำริให้จ้างลาวพวนและลาวทรงดำซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงให้เป็นผู้ดูแลไม่ให้เกิดอันตรายแก่พระพุทธรูปที่ทรงปิดทองไว้นอกจากนี้ยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างบันไดทางขึ้นลงให้มั่นคงแข็งแรงและได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สั่งกระเบื้องหน้าวัวจากเมืองสงขลาเพื่อมาปูพื้นถ้ำเขาหลวงซึ่งเป็นกระเบื้องชนิดเดียวกันกับที่ปูพื้นพระราชมณฑียนในพระนครคีรีรวมทั้งยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างระฆังขึ้นคู่หนึ่งสำหรับแขวนไว้ในถ้ำเขาหลวงโดยเฉพาะแต่ปัจจุบันพบหลักฐานเพียงใบเดียวทั้งหมดนี้นับเป็นการปฏิสังขรณ์ถ้ำเขาหลวงครั้งใหญ่ในรัชสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังถ้ำแห่งนี้โดยได้ทรงนมัสการพระพุทธรูปสำคัญภายในถ้ำเขาหลวงทุกครั้งเมื่อเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรมที่พระนครคีรีและได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และของพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อซ่อมแซมพระพุทธรูปในถ้ำเขาหลวงนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสดับปกรณ์พระบรมธนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระธนสมเด็จพระเทพสิรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่ 4และพระธนสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีในรัชกาลที่ 5นับเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์สำคัญที่เกิดขึ้นณถ้ำเขาหลวงจังหวัดเพชรบุรีเมื่อพิจารณาศิลปกรรมในถ้ำเขาหลวงจากกระบวนการทางประวัติศาสตร์ศิลปะทำให้ทราบว่าภายในถ้ำแห่งนี้มีปูชนียวัตถุมาแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นหรือราว600 ปีมาแล้วนอกจากนี้ความสำคัญถ้ำยังมีมาโดยตลอดเมื่อเข้าสู่สมัยรัตนโกสินทร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5ได้มีการปฏิสังขรณ์ปูชนียวัตถุในถ้ำแห่งนี้มากมายรวมถึงเจ้านายหลายพระองค์ก็ได้ร่วมกันสร้างหรือปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปต่างๆไว้มากมายด้วย หลักฐานสมัยกรุงศรีอยุธยาในถ้ำเขาหลวงเท่าที่เห็นได้ในปัจจุบันได้แก่หลวงพ่อถ้ำหลวงพระพุทธไสยญาติพระพุทธบาทเจดีย์
และพระพุทธรูปขนาดย่อมจำนวนหนึ่งหลวงพ่อถ้ำหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตักประมาณ3 เมตรเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านละแวกเขาหลวงและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากภาพถ่ายเก่าเห็นว่ามีพระพักตร์เป็นสี่เหลี่ยมตามแบบพระพุทธรูปสมัยอยุธยาพระเนตรเหลือบต่ำโดยเปลือกพระเนตรใหญ่หนาลึกโค้งรับกับแนวพระโขนงซึ่งเป็นแนวเดียวต่อกับพระนาสิกพระโอษฐ์สงบแลดูเคร่งขรึมพระกันยาวมีขมวดพระเกศาเป็นแถวเล็กๆมีอุษณีสะและพระรัศมีเปลวพระพุทธไสยญาติเป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ถึงสมัยอยุธยาเมื่อครั้งสุนทรภู่เดินทางมายังถ้ำนี้ได้พบว่ามีสภาพชำรุดทรุดโทรมมากต่อมาได้รับการปฏิสังขรณ์มาโดยลำดับพระพักตร์ของพระพุทธรูปเป็นสี่เหลี่ยมมนคล้ายกับพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาพระเนตรเหลือบต่ำเปลือกพระเนตรเป็นแผ่นใหญ่กว้างรับกับพระโขนงและพระนาสิกพระโอษฐ์แย้มสวนพระกันยาวมีขมวดพระเกศาอุษณีสะและพระรัศมีเป็นเปลวประทับสีหไสยญาติหรือตะแคงขวาพระวรกายเหยียดตรงพระบาทซ้อนทับเสมอกันและนิ้วพระบาทยาวเท่ากันทั้งหมดเป็นที่น่าสังเกตว่าในถ้ำอื่นๆของเขาหลวงก็มีพระพุทธไสยญาติขนาดใหญ่ที่มีรูปแบบใกล้เคียงกันเช่นที่ถ้ำพุทธโฆษาถ้ำโบราณถ้ำช้างเผือกจึงอาจเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นความศรัทธาของชาวเพชรบุรีที่นิยมนับถือพระพุทธไสยญาติและได้ดัดแปลงถ้ำต่างๆให้เป็นศาสนสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ภายในถ้ำอีกด้วยรอยพระพุทธบาทเป็นปูชนียวัตถุคู่ถ้ำเขาหลวงมาช้านานเช่นกันประดิษฐานบนแท่นฐานที่มีซุ้มหลังคาครอบประดับพระพุทธบาทด้วยลายมงคล108ประการภายในตารางประกอบด้วยลายที่เป็นสิ่งของหรือสถานที่อันเป็นมงคลในโลกมนุษย์ลายที่เกี่ยวกับป่าหิมพานต์ลายปราสาทที่หมายถึงเทวโลกและพรหมโลกโดยเว้นที่ตรงกลางฝ่าพระบาทสำหรับลายธรรมจักรหรือกลีบบัวการวางลายในลักษณะนี้เริ่มพบในรอยพระพุทธบาทของศิลปะสุโขทัยและนิยมบูชาอย่างแพร่หลายต่อมาในสมัยอยุธยาส่วนฐานของรอยพระพุทธบาทประดับลวดลายปูนปั้นสวยงามเป็นลายพันพฤกษาในกรอบคดโค้งปลายแหลมสลับอุบะที่มีลักษณะคล้ายบัวขาบลายกลีบบัวที่มีลายแทรกลายดอกในกรอบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเทียบได้กับลายปูนปั้นสมัยอยุธยาหลายแห่งงานปูนปั้นสมัยอยุธยาที่งดงามและสมบูรณ์ยังพบได้ที่เจดีย์แปดเหลี่ยมด้วยมีทั้งลายกลีบบัวลายดอกกลมสลับกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนลายซุ้มหน้านางและลายอื่นๆเป็นหนึ่งในหลักฐานว่าช่างปูนปั้นเมืองเพชรมีฝีมือยอดเยี่ยมมาแล้วแต่โบราณกาลใกล้ๆกันกับเจดีย์แปดเหลี่ยมนี้มีเจดีย์ทรงระฆังที่น่าจะสร้างมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาอีก2 องค์เบื้องหลังมีพระพุทธรูปแบบอู่ทองสมัยอยุธยาตอนต้นประทับนั่งขัดสมาธิราบพระชงเป็นสันนูนพระพักตร์สี่เหลี่ยมพระเนตรเหลือบต่ำพระโขนงต่อเป็นปีกกาพระโอษฐ์หนาไม่แย้มสวนแลดูสงบเคร่งขรึม
ภายในถ้ำยังพบพระพุทธรูปอู่ทองอีกจำนวนหนึ่งเป็นหลักฐานว่าถ้ำนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วในถ้ำเขาหลวงยังมีปูชนียวัตถุที่สร้างหรือปฏิสังขรณ์โดยพระราชวงศ์ในสมัยรัตนโกสินทร์อีกเป็นจำนวนมากพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่เป็นพระพุทธรูปที่เคยมีอยู่เดิมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อพุทธศักราช 2403 ซึ่งยังมีจารึกประกาศพระบรมราชโองการอยู่ที่ผนังถ้ำและได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นมเหสวนศิววิราชและพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ทรงร่วมปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปอีกสององค์ที่อยู่ใกล้กันมีจารึกการปฏิสังขรณ์โดยปรากฏพระนามของพระราชโอรสทั้งสองพระองค์ไว้ที่ฐานของพระพุทธรูปด้วยเจดีย์ทรงระฆังอีก3องค์ที่อยู่ไม่ไกลออกไปองค์หนึ่งขนาดใหญ่อีก2องค์ขนาดเล็กเท่ากันมีรูปแบบตามพระราชนิยมในรัชกาลที่4ที่ย้อนกลับไปนิยมเจดีย์ทรงระฆังในศิลปะอยุธยาสังเกตได้จากการใช้ชุดมาลัยเถาเป็นส่วนรองรับองค์ระฆังมีบัลลังก์สี่เหลี่ยมต่อด้วยส่วนยอดทรงกรวยที่ประกอบด้วยก้านฉัตรปล้องฉไนและปลีสันนิษฐานว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ส่วนเจดีย์องค์เล็กอีก2องค์เชื่อว่าตรงกับที่พระราชพงศาวดารระบุไว้ว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นมเหสวนศิววิราชและพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรทรงสร้างขึ้นในหนังสือตำนานวัตถุสถานต่างๆซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงกล่าวว่าภายในถ้ำเขาหลวงมีพระพุทธรูปที่รัชกาลที่4ทรงสร้างขึ้นเพื่อทรงพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลก่อนๆและของส่วนพระองค์เมื่อตรวจสอบแล้วเชื่อว่าน่าจะได้แก่พระพุทธรูปที่มีจารึกพระปรมาภิไธยและตราพระบรมราชสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์มีทั้งสิ้น2กลุ่มรูปแบบโดยรวมเป็นแบบแผนทั่วไปของพระพุทธรูปในศิลปะรัตนโกสินทร์คือพระพักตร์ที่สงบนิ่งคล้ายหุ่นพระเนตรเรียวเล็กเหลือบต่ำพระขนงโก่งพระนาสิกโด่งเรียวแหลมพระโอษฐ์แย้มสวนพระกันยาวเม็ดพระศกเล็กมีอุศนีสะและพระรัศมีเป็นเปลวสูงพระพุทธรูปในกลุ่มแรกมี4องค์ประทับนั่งบนฐานสิงห์ประดับกลีบบัวโดยมีท่าทางการประทับนั่งและการแสดงปางที่แตกต่างกันที่ฐานของพระพุทธรูปทุกองค์มีจารึกพระปรมาภิไธยและที่ผ้าทิพย์ประดับพระบรมราชสัญลักษณ์ประจำรัชกาลที่1ถึง4องค์แรกเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรมีจารึกพระปรมาภิไธยที่ฐานว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่ผ้าทิพย์ประดับรูปประทุมอุณาโลมซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่1องค์ที่2เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบมีจารึกพระปรมาภิไธยที่ฐานว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยที่ผ้าทิพย์ประดับตราสัญลักษณ์ที่อาจได้รับการซ่อมแซมจนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แต่เดิมสันนิษฐานว่าน่าจะประดับรูปครุฑยุทธนาคซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่ 2องค์ที่ 3 เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิราบมีจารึกพระปรมาภิไธยที่ฐานว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ผ้าทิพย์ประดับตราพระมหาปราสาทซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่ 3องค์ที่ 4 เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิเพชรมีจารึกพระปรมาภิไธยที่ฐานว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ผ้าทิพย์ประดับตราพระมหามงกุฎซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่ 4 พระพุทธรูปอีกกลุ่มหนึ่งมี 5 องค์องค์ที่ 1-4 มีจารึกพระปรมาภิไธยและประดับพระบรมราชสัญลักษณ์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 ที่ฐานในขณะที่องค์สุดท้ายไม่มีองค์ที่ 1 เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรมีจารึกที่ฐานว่าสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่ 1ที่ผ้าทิพย์ประดับตราประทุมอุณาโลมองค์ที่ 2 เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบมีจารึกที่ฐานว่าสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่ 2ที่ผ้าทิพย์ประดับตราสัญลักษณ์ที่ได้รับการซ่อมแซมจนเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่เดิมสันนิษฐานว่าน่าจะประดับรูปครุฑยุทธนาคซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่ 2องค์ที่ 3 เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิราบมีจารึกที่ฐานว่าสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่ 3ที่ผ้าทิพย์ประดับตราสัญลักษณ์ที่ได้รับการซ่อมแซมจนเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่เดิมสันนิษฐานว่าน่าจะประดับรูปพระมหาปราสาทซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในรัชกาลที่ 3องค์ที่ 4 เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิเพชรมีจารึกที่ฐานว่าสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ที่ 4ที่ผ้าทิพย์ประดับตราพระมหามงกุฎซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ในพระองค์องค์ที่ 5 เป็นพระพุทธรูปปางขอฝนประทับนั่งขัดสมาธิเพชรครองจีวรห่มคลุมไม่ปรากฏจารึกและพระบรมราชสัญลักษณ์ประจำพระองค์ที่ผ้าทิพย์จากร่องรอยการก่อฐานและรูปแบบศิลปะของพระพุทธรูปองค์นี้เชื่อว่าน่าจะสร้างขึ้นเพิ่มเติมในภายหลังจากการสร้างพระพุทธรูป4องค์แรกจากข้อความจารึกจึงอาจเรียกพระพุทธรูปทั้ง2กลุ่มนี้ว่าพระพุทธรูปประจำแผ่นดินซึ่งมีความหมายถึงพระพุทธรูปประจำแต่ละรัชกาลการแสดงปางและท่านั่งของพระพุทธรูปประจำแผ่นดินทั้ง2กลุ่มโดยเฉพาะที่มีจารึกพระปรมาภิไธยสอดคล้องกับการแสดงปางและท่านั่งของพระพุทธรูปสำคัญในราชสำนักที่เรียกว่าพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาที่สร้างขึ้นเท่ากับจำนวนพระชนมายุของพระมหากษัตริย์แต่ละรัชกาลและเก็บรักษาไว้ในพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญในราชสำนักสำหรับอัญเชิญมาในการพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาสำหรับพระพุทธรูปปางขอฝนหรือพระพุทธรูปคันธรราชประทับนั่งขัดสมาธิเพชรอยู่ร่วมกับพระพุทธรูปประจำแผ่นดินรัชกาลที่ 1-4 ซึ่งน่าจะสร้างขึ้นในภายหลังพบว่าน่าจะมีเจตนาให้เป็นพระพุทธรูปประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เพราะมีลักษณะที่สัมพันธ์กับพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาในรัชกาลที่ 5
โดยพระหัตถ์ขวายกขึ้นในระดับพระอุระงอนิ้วพระหัตถ์คล้ายอาการกวักเรียกน้ำฝนพระหัตถ์ซ้ายหงายฝ่าพระหัตถ์วางบนพระเพลาและงอนิ้วพระหัตถ์คล้ายการรองรับน้ำฝนพระพุทธรูปปางขอฝนองค์นี้ยังมีพุทธลักษณะที่ใกล้ชิดกับพระพุทธรูปปางขอฝนที่วัดใหญ่สุวรรณารามซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งคู่เมืองเพชรบุรีจะอัญเชิญออกมาให้ประชาชนได้สักการะเฉพาะในเทศกาลสงกรานต์มีประวัติกล่าวว่ารัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชศรัทธาพระพุทธรูปองค์นี้เป็นอย่างยิ่งเจ้าจอมเอิบธิดาของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์เทศบุญนาคผู้ว่าการเมืองเพชรบุรีในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้นำรูปแบบของพระพุทธรูปปางขอฝนจากวัดใหญ่สุวรรณารามนี้ไปหล่อขยายเพื่อสร้างพระพุทธรูปแทนตัวประดิษฐานที่พระระเบียงวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระพุทธรูปปางขอฝนซึ่งอาจเจตนาให้เป็นพระประจำแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีรูปแบบสัมพันธ์กับพระพุทธรูปปางขอฝนคู่เมืองเพชรบุรีเจ้านายหลายพระองค์ในราชวงศ์จักรีได้สร้างหรือปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปขนาดเล็กหน้าตักราว1 ศอกเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลเรียงรายอยู่โดยรอบผนังถ้ำอีกเป็นจำนวนมากกว่า100 องค์ทุกองค์เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิราบปางมารวิชัยพระพุทธรูปหลายองค์มีจารึกพระนามพระราชโอรสพระราชธิดาเจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมในรัชกาลที่ 4 เช่นพระพุทธรูปจารึกพระนามพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์บดินทรเทพยมกุฎมหาบุรุษรัตนราชพงศ์รวิวงศ์บริพัตรสิริวัฒนราชกุมารซึ่งเป็นพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระพุทธรูปจารึกพระนามพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลที่ 4 3 พระองค์ที่ต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีของรัชกาลที่ 5 คือพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระพุทธรูปจารึกพระนามพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาพระพุทธรูปจารึกพระนามพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรีพระพุทธรูปหลายองค์มีจารึกพระนามสมเด็จพระอัครมเหสี พระราชโอรสพระราชธิดาและเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่ 5 เช่นสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระราชเทวีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6การสร้างหรือปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปที่มีจารึกพระนามพระราชวงศ์จำนวนมากเช่นนี้เชื่อว่าสร้างขึ้นตามพระนามและพระอิสริยยศขณะนั้นสะท้อนถึงแนวคิดในการสร้างพระพุทธรูปเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลให้กับพระราชวงศ์ที่ปรากฏพระนามตามจารึกไม่ว่าจะสิ้นพระชนแล้วหรือยังดำรงพระชนชีพอยู่ขณะเดียวกันพระพุทธรูปที่มีพระนามเหล่านั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ระลึกถึงพระราชวงศ์พระองค์นั้นๆด้วยจึงนับเป็นกลุ่มพระพุทธรูปที่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความเกี่ยวข้องกับราชสำนักในสมัยรัตนโกสินทร์อย่างยิ่ง นอกจากถ้ำเขาหลวงแล้ว
ที่เขาหลวงยังมีถ้ำสำคัญอื่นๆอีก เช่น ถ้ำแกลบ ถ้ำโบราณ ถ้ำพุทธโฆษา ถ้ำช้างเผือก จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะก็จะเห็นว่าถ้ำเขาหลวงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่มีความงดงามตามธรรมชาติเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาแต่ถ้ำเขาหลวงยังมีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรี ดังนั้นเราทุกคนควรจะช่วยกันอนุรักษ์ปูชนียวัตถุและสิ่งต่างๆในถ้ำเขาหลวงเพื่อให้ถ้ำเขาหลวงได้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติสืบไปค่ะ